การแทรกสอดของคลื่นคือการแทรกสอดเกิดขึ้นได้เมื่อคลื่นสองขบวนกำลังแผ่อยู่ในบริเวณเดียวกันก่อนที่จะศึกษาเรื่องการแทรกสอดเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อตกลงต่างๆดังต่อไปนี้แหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์การที่คลื่นตั้งแต่สองขบวนเข้ามารวมกันนั้นเป็นไปตามหลักการรวมกันคือข้อ 1. การกระจัดของคลื่นรวมกันแบบเวกเตอร์ข้อ 2. รูปร่างของคลื่นเปลี่ยนไปในขณะรวมกันแต่หลังรวมกันแล้วคลื่นมีรูปร่างเหมือนก่อนรวมกันซึ่งจะพิจารณาตามแผนภาพดังต่อไปนี้จากแผนภาพสามารถสรุปได้ว่าคลื่นที่มีเฟสตรงกันคือสันคลื่นกับสันคลื่นหรือท้องคลื่นกับท้องคลื่นจะรวมกันแบบเสริมกันส่วนคลื่นที่มีเฟสต่างกันสันคลื่นกับท้องคลื่นหรือท้องคลื่นกับสันคลื่นจะรวมกันแบบหักล้างกันคลื่นอาพันธ์คือคลื่นที่มีความถี่เท่ากันมีเฟสตรงกันหรือเฟสต่างกันเป็นค่าคงตัวและเรียกแหล่งกำเนิดคลื่นนี้ว่าแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์ซึ่งความถี่เท่ากันคาบเวลาเท่ากันความยาวคลื่นเท่ากันขนาดความเร็วเท่ากันและมีแอมพลีจูดมีค่าของมุมเฟสตรงกันคลื่นนิ่งเป็นปรากฏการณ์แทรกสอดชนิดหนึ่งของคลื่นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์คลื่นที่สวนทางกันในตัวกลางเดียวกันคลื่นรวมกันทำให้เกิดคลื่นรูปใหม่มีลักษณะเป็นลูปซึ่งปรากฏให้เห็นนิ่งอยู่กับที่